สวัสดีนะครับเดี๋ยวในส่วนของการอบรมหัวข้อนี้ก็จะเป็นการใช้งาน Fuzzy Logic นะครับซึ่งหัวข้อการอบรม Fuzzy Logic นะครับเราก็จะรู้จักวิธีการรู้จักว่าระบบควบคุมนี่คืออะไรนะครับเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราทราบถึงหลักการควบคุมแล้วก็จะมาทำการก่อนที่เราจะทำการออกแบบตัวควบคุมนั้นเราก็ต้องทำการ ident มันก่อนนะครับก็คือหาโมเดลหาพารามิเตอร์ของโมเดลมันนะครับเราเรียกว่าการทำ system ident การทำ system ident ก็คือเพื่อที่จะในการออกแบบตัวควบคุมเนี่ยถ้าเราไม่มีของจริงเราสามารถจะใช้สมการคณิตศาสตร์เนี่ยแทนตัวระบบจริงๆของเราได้คือหรือว่าเราเรียกว่า plan นะครับอย่างในตัวนี้ก็คือ plan ก็คือตัวตู้อบนะครับซึ่งในส่วนของ system ident เนี่ยก็จะเป็นการหาโมเดลนะครับคือเป็นการหาพารามิเตอร์นะครับคือเราทราบโมเดลคร่าวๆแล้วว่าเป็นโมเดลออเดอร์ไหนออเดอร์1ออเดอร์2อะไรเงี้ยนะครับแต่เราไม่ทราบพารามิเตอร์ของโมเดลนั้นนะครับเราก็จะทำการทำ system ident นะครับเพื่อหาค่าพารามิเตอร์มันนะครับเมื่อเราทำ system ident ได้นะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทราบพารามิเตอร์มันซึ่งเราก็จะทราบแล้วว่าตัวสมการคณิตศาสตร์หรือว่าแบบจำลองของเราเนี่ยมันมีสมการว่ายังไงนะมีพารามิเตอร์อะไรบ้างนะครับซึ่งในการออกแบบเราก็สามารถที่จะเอาโมเดลตัวนี้ไปทำการซิมูเลตอะไรก่อนก็ได้นะครับไปทำการออกแบบควบคุมก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปควบคุมกับงานจริงๆนะครับซึ่งถ้าเราไม่ทำการ System Ident เราไปคอนโทรลเลยเนี่ยมันก็จะค่อนข้างอันตรายนะเพราะว่าอันนี้เป็นตู้อบเนี่ยมันก็คือมันมีความร้อนนะครับเราก็ต้องระวังมันด้วยนะครับเพราะนั้นเราก็อาจจะต้องทำการซิมูเลตก่อนนะครับในส่วนในการออกแบบควบคุมนะครับส่วนถัดไปที่สำคัญก็คือในส่วนของการเลือก sampling period นะครับมันจะมีวิธีการคิดยังไงว่าในการควบคุมเนี่ยนะครับในการออกแบบควบคุมเนี่ยเราจะเลือก sampling นะครับที่ใช้ในการควบคุมระบบของเราเนี่ยจะมีหลักการวิธีการพิจารณายังไงนะครับวันนี้ก็จะนำเสนอถึงวิธีการเลือกนะครับค่า sampling period ที่เหมาะสมนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้ว่าดีที่สุดหรอกก็คือเป็นเทคนิคการเลือกนะครับเราก็อาจจะใช้ตรงนี้แต่ก่อนที่เราจะเลือก sampling period ได้นะเราก็ต้องทราบโมเดลนะครับของตัว plan เราก่อนนะครับเราก็ให้รู้จักวิธีการเอา field board ไปควบคุมนะครับตัว temp control นะครับด้วยการทำตัว hardware in the loop ก็คือเราสามารถที่จะควบคุมไปด้วยแล้วก็สามารถที่จะเห็นผลตอบสนองไปด้วยได้ในขณะเดียวกันนะครับในการออกแบบตัวควบคุมนะครับเราก็จะใช้แนะนำให้รู้จักวิธีการใช้งานในส่วนของ Fuzzy Logic Toolbox นะครับซึ่งก็จะเหมาะกับในการเอาตัวควบคุม Fuzzy Logic เนี่ยมันก็จะเหมาะกับตัว plan ที่เป็น non-linear นะครับหรือว่าหาโมเดลลำบากอะไรเงี้ยเราก็จะแนะนำวิธีการใช้ในส่วนของ Fuzzy Logic ให้ด้วยว่ามีวิธีการออกแบบยังไงบ้างซึ่งไม่ยากเลยนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการออกแบบ ในส่วนของ Finite State Machine เพื่อเอามาครอบตัว Fuzzy อีกทีหนึ่งนะครับให้มันให้ระบบเนี่ยมันเรียกว่ามีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะครับ Finite State ก็เหมือนกับคอยเช็คระบบต่างๆว่าทำงานสัมพันธ์กันดีอยู่หรือเปล่านะครับเราสั่ง Set Point ไปมันคืออุณหภูมิมันควรจะขึ้นได้แล้วมันมีปัญหาอะไรตรงไหนนะครับเราก็ใช้ Finite State Machine มาวิเคราะห์การทำงานของระบบโดยรวมอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายคือเราก็เมื่อเราทำการทดสอบในส่วนของ Hardware in the Loop Test ก็คือหมายถึงว่าเราใช้ MATLAB เป็นตัวควบคุมนะครับลงไปยังอุปกรณ์ของเราแล้วทีนี้เมื่อเราออกแบบควบคุมเรียบร้อยเราก็จะไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ MATLAB อีกต่อไปก็คือเราก็ย้ายโค้ดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Fuzzy หรือว่าระบบต่างๆเนี่ยย้ายลงไปที่ตัวไมโครแล้วให้ไมโครมันสามารถคอนโทรลด้วยตัวมันเองโดยที่ไม่ต้องใช้ MATLAB เข้ามาเกี่ยวข้องเราก็จะเรียกว่าการทำ standalone system implementation ครับก็คือให้มันทำงานด้วยตัวมันเองนะไม่จำเป็นต้องใช้ MATLAB อีกต่อไปนะครับนี่เดี๋ยวเราก็มาทราบถึงระบบควบคุมก่อนนะครับในส่วนของระบบควบคุมนะครับของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวตู้อบนะครับ Input นะครับระบบปกติระบบควบคุมคืออะไรนะครับระบบควบคุมก็คือระบบที่เรามีการจ่าย Input เข้าไปมีการสั่งกระตุ้นให้มันนะครับแล้วก็ได้ Output ออกมา
จากระบบนะครับในที่นี้ก็คือเราก็จ่ายค่าความร้อนให้กับตู้อบนะครับสิ่งที่ได้มาก็คือเป็นอุณหภูมิในตู้อบที่เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งในสัญญาณเอาพุทนี่แหละหรือว่าอุณหภูมิที่เราต้องการเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ต้องการของระบบนะครับเราต้องเอาพุทก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องการของระบบนี่คือเอาพุทตัวนี้ก็คือเป็นอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงเองนะก็คือเป็นอุณหภูมิที่เราต้องการอย่างเช่นเราต้องการอุณหภูมิอยู่ที่60องศาหรือว่า70องศาอันนี้ก็คือเป็นเอาพุทที่เราต้องการนะครับในส่วนของระบบถ้าสมมุติว่าเรามี input เดียวนะครับก็คือเราจ่ายความร้อนให้กับระบบแล้วก็ตัวระบบเองก็มีความร้อนเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือมี output ที่เราสนใจแค่1 output นะครับก็คือเราดูแค่อุณหภูมิอย่างเดียวนะครับเราก็เรียกระบบนั้นว่าเป็น single input single output ก็คือมี1 input มี1 output นะครับหรือว่าเป็นระบบ1 in 1 out นั่นเองนะครับหรือว่า SISO แต่บางครั้งถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะลดอุณหภูมิเนี่ยนะครับเรามีระบบเรามี input แค่อันเดียวเนี่ยเราจ่ายความร้อนให้มันโอเคอุณหภูมิมันก็ในตู้อบมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเราต้องการจะลดอุณหภูมิเนี่ยเราตัดฮีเตอร์ให้เราสั่งให้ความร้อนมันหยุดทำงานเนี่ยอุณหภูมิมันไม่ได้ว่าจะลดลงอย่างรวดเร็วนะครับไม่เหมือนกับมอเตอร์เราตัดแรงดันมันออกมอเตอร์มันก็หยุดลงอย่างรวดเร็วแต่ฮีเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะให้มันลดลงอย่างรวดเร็วนั้นเราอาจจะต้องมีอินพุตเพิ่มอีกสัก1อินพุตนั่นก็คือเป็นตัวพัดลมหรือว่าอากาศที่โฟเข้ามาในตู้อบเพื่อให้ความร้อนภายในตู้มันลดลงนะครับแล้วก็โดยที่เอาพุตของเรายังคงต้องการก็คือเอาพุตเดียวนะครับเราก็จะเรียกระบบนะว่าเป็น multiple input single output หรือว่า MISO นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วในการออกแบบ fuzzy เนี่ยเราก็จะแนะนำให้ทำทั้งแบบ SISO ลองดูว่าเป็นยังไงแล้วก็ลองให้ทำแบบ MISO ดูด้วยนะครับว่าในการพิจารณาว่าให้พัดลมทำงานร่วมกับตัวฮีเตอร์นั้นมีวิธีการยังไงบ้างนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะทำการทดลองเนี่ยนะครับเราก็มาทราบถึงตัวระบบควบคุมของเราก่อนนะครับระบบควบคุมของเราก็คือตัวแพลนของเราคือตัวตู้อบนะครับตัวนี้ตัวแพลนตัวนี้เราก็จะมี2 input ก็คือมีความร้อนอันนึงแล้วก็มีอากาศที่โฟเข้ามาในตู้อบเพื่อลดความร้อนนะครับฮีเตอร์ก็ทำหน้าที่เพิ่มความร้อนภายในตู้อบนะครับเอาพุตก็คือเป็นความร้อนของตู้อบที่เราต้องการนะครับโดยที่ในการทำระบบclosed loop control เนี่ยเราก็จะมีการวัด input เข้ามานะครับมีการวัดอุณหภูมิของตู้อบณขณะนั้นเราก็ใช้เซ็นเซอร์วัดนะครับเซ็นเซอร์นั้นก็จะทำการเปรียบเทียบกับในส่วนของเซตพอยท์ที่เราต้องการว่าต้องการอุณหภูมิของตู้อบเท่าไหร่นะมันก็ทำการเปรียบเทียบกันนะครับเสร็จแล้วนะมันก็จะให้ออกมาเป็น error นะครับโดยที่เอาเซตพอยท์มาลบกับค่าที่วัดได้จากเซ็นเซอร์นะครับอุณหภูมิที่แท้จริงณขณะนั้นแล้วก็เซตพอยท์ที่ต้องการมันก็จะได้เป็น error ออกมานะครับ error ก็คือความแตกต่างระหว่างเซตพอยท์กับค่าที่เซ็นเซอร์ที่วัดได้นะครับซึ่งเราก็จะมาป้อนให้กับตัวคอนโทรลเลอร์ก็ทำหน้าที่คำนวณแล้วก็จ่ายให้ฮีเตอร์นั้นเร่งความร้อนหรือว่าจะจ่ายอากาศเข้ามาเพื่อลดอุณหภูมิอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของแนะนำการใช้งานในส่วนของตัวอุปกรณ์ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ตัวเทมคอนโทรลเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างให้เรารู้จักวิธีการใช้งานแล้วก็การต่อสายสัญญาณด้วยนะครับทีนี้ในส่วนของตัวแพลนที่เป็นตัวตู้อบเลยนะครับ ก็จะเตรียมไว้แล้วนะครับในชุดทดลองนะครับก็จะให้รู้จักอุปกรณ์แต่ละตัวก่อนว่ามันคืออะไรบ้างนะครับในเบื้องต้นเราก็จะต้องทำการเชื่อมต่อสายสัญญาณระหว่างตัวบอร์ดตู้อบก่อนนะครับแล้วก็ตัวบอร์ดควบคุมนะครับก็คือเราใช้ฟิลบอร์ดนะครับแต่ฟิลบอร์ดที่เราใช้จะเป็นรุ่นแบบเป็นแบบไลท์นะครับก็คือเดี๋ยวดูชุดทดลองก่อนนะครับในชุดทดลองเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของก็จะมีตัวบอร์ดตู้อบนะครับตัวนี้บอร์ดตู้อบนี้ก็ภายในนี่ก็จะมีหลอดไฟให้ความร้อนอยู่ภายในแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์วัดอยู่ภายในด้วยนะครับจะเป็น U3 นะครับแล้วก็จะมีพัดลมนะครับพัดลมนี่ลมก็จะเข้าด้านหนึ่งแล้วก็ลมอีกด้านหนึ่งก็จะออกนะครับก็คือจะดูดเข้าแล้วก็ปล่อยออกไปนอกเพื่อทำหน้าที่ลดความร้อนภายในตู้อบนะครับ
ในการใช้งานเนี่ยนะครับเราก็ช่องทางด้านนี้ก็จะเป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับเราก็ต้องมีอะแดปเตอร์12 โวลต์นะครับ3 แอมป์นะครับเพื่อเลี้ยงตัวตู้อบนะครับทีนี้เมื่อเราได้บอร์ดทดลองไปแล้วนะครับเราก็ลองจ่ายไฟเข้าไปที่ตรงแจ็ค DC นะครับแล้วเราลองควบคุมมันดูง่ายๆก่อนนะครับคือแค่ลองทดสอบบอร์ดว่ามันใช้ได้หรือเปล่าก็คือเราก็ลองเปิด power ก่อนนะครับด้านล่างจะเป็นตัว power นะสังเกตว่าพอเรากดปุ๊บนะครับมันก็จะมีหลอดไฟสีแดงเนี่ยติดนะครับหลอดไฟสีแดงติดนะผมลองปิดดูนะครับปิดแล้วก็ลองเปิดก็จะมีหลอดไฟสีแดงโชว์ทีนี้ถ้าเราต้องการจะลองทดสอบหลอดว่ามันทำงานได้หรือเปล่านะครับเราก็ลองเปิดสวิตช์ตัวบนนะสวิตช์ตัวบนจะเป็นสวิตช์ควบคุมการทำงานของไลท์นะครับมีไลท์บอกว่าไลท์นะครับมันจะมีไลท์กับแฟนนะครับงั้นถ้าผมกดตัวนี้ปุ๊บนะครับคือปกติแล้วหลอดมันบางครั้งมันก็อาจจะดับบางครั้งมันอาจจะติดก็ได้นะครับแต่ปกติจะติดนะครับเพราะว่าตอนนี้สถานะขาสัญญาณที่จะมาควบคุมให้หลอดติดดับนั้นมันลอยอยู่นะครับมันลอยมันอาจจะมองว่าเป็นสถานะเป็น1อยู่ซึ่งมันอาจจะทำให้หลอดนั้นติดนะก็คือปกตินะสังเกตบางทีมันก็อาจจะดับนะแล้วแต่ถ้าอีกตัวนึงก็จะเป็นพัดลมนะครับพัดลมเนี่ยเราก็ลองเปิดดูนะครับถ้าเราเปิดปุ๊บนะสังเกตว่าพัดลมมันก็จะหมุนนี่พอเราปิดมันก็ต้องติดทั้ง2ด้านนะครับตัวหนึ่งดูดตัวหนึ่งเป่านะครับเพราะนั้นลมมันจะโฟล์ออกไปทางด้านหนึ่งนะครับตัวนี้มันก็จะมาโฟล์มาทางด้านนึงอันนี้ก็เป็นสวิตช์ควบคุมการทำงานของพัดลมเพราะนั้นถ้าสมมติว่าเราต้องการจะตัดพัดลมการทำงานของมันนะครับเราก็มาตัดตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราออนไว้นะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับตัวคอนเนคเตอร์ตัวนี้ที่จะมาควบคุมการทำงานของพัดลมนะครับซึ่งมันจะมีคอนเนคเตอร์ตั้งแต่ C9 จนถึง C9 C2 C3 C4 C6 นะครับเดี๋ยวอธิบายอีกทีนึงว่าคอนเนคเตอร์ตัวนี้มันแต่ละตัวทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับนี่เดี๋ยวเราปิดสวิตช์ไว้ก่อนนะสวิตช์ด้านล่างคือสวิตช์ตัวเมนหลักเลยปิดเปิดไฟทีนี้บอร์ดที่เราใช้นะครับก็จะเป็นตัวบอร์ดฟิโอบอร์ดที่เป็นบอร์ดฟิโอไลท์นะครับจะเป็นบอร์ดสีขาวนะครับเป็นบอร์ดฟิโอไลท์ซึ่งเราก็เพื่อให้ง่ายนะครับเราก็ยึดลงบนตัวมาสเตอร์บอร์ดของมันนะครับซึ่งมี LCD ติดอยู่ด้วยนะครับทีนี้เมื่อเราได้บอร์ดมานะครับเราก็ต้องทดสอบดูบอร์ดดูก่อนว่าบอร์ดนี้มันใช้ได้หรือเปล่านะครับวิธีการเราก็เอาสาย USB นะครับหัวเล็กเนี่ยนะครับเสียบเข้าไปนะครับแล้วนี้ก็จะเป็นสาย USB นะครับก็จะเป็นหัวเล็กนะครับตัวนี้แล้วก็ปลายด้านหนึ่งเราก็เสียบกับคอมพิวเตอร์เราหรือโน้ตบุ๊กเราอะไรนะครับนี้ผมก็เสียบไปที่โน้ตบุ๊กของผมเองนะครับเสร็จแล้วไปอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็ก่อนที่เราจะเสียบเข้าไปนะเราก็มาดูก่อนว่าตัวจัมเปอร์นั้นอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับให้เราเปลี่ยนให้มันอยู่ในตำแหน่ง USB เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ไฟจาก USB มาเลี้ยงตัวบอร์ดก่อนนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนจัมเปอร์ตรงนี้นะครับไปอยู่ในส่วนของ USB นะครับซึ่งถ้าสมมติซื้อมาจากบริษัทแรกๆเนี่ยมันก็จะเป็น USB อยู่แล้วนะครับก็คือมันจะอยู่ทางด้านฝั่งนี้ก็คือมันจะมี USB กับ External นะครับ External ก็คือเราใช้ไฟจากภายนอกมาเลี้ยงบอร์ดนี่
ถ้า USB ก็คือใช้ไฟจาก USB นั้นถ้าสมมติเราเสียบปุ๊บมันจะต้องติดเลยนะครับก็คือไฟมันจะมีไฟเลี้ยงที่บอร์ดนะครับก็จะติดขึ้นมานะครับซึ่งไฟจากบนนี้มันก็จะมาเลี้ยงบน LCD ด้วยนะครับมันก็ทำให้จอ LCD นั้นตัวแบ็คไลท์มันติดขึ้นมาด้วยแต่ยังไม่เห็นตัวหนังสือเพราะว่าไม่รู้ว่าโปรแกรมข้างในอาจจะยังไม่มีนะครับหลักๆก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีไฟ power สีส้มติดขึ้นมานะครับทีนี้เมื่อเราเสียบเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ก็คือมีไฟจ่ายในบอร์ดแล้วนี้เราก็ลองทดสอบดูว่าบอร์ดตัวนี้มันสามารถจะเชื่อมต่อกับ MATLAB ได้หรือเปล่านะครับเราก็กดสวิตช์ไปที่ในส่วนของโปรแกรมนะครับก็คือให้หลอดไฟ PRG มันติดขึ้นมานั่นหมายถึงโปรแกรมเราก็กดสวิตช์โยกไปนะครับไปทางด้านไปเพื่อทำให้หลอดไฟ PRG มันติดขึ้นมาตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับติดแล้วเสร็จแล้วเรากดเราก็ก่อนที่เราจะกดนะครับเราก็เปิด MATLAB ขึ้นมาก่อนนะครับเปิดตัวโปรแกรม MATLAB ขึ้นมาMATLAB ที่ใช้นี่ก็ใช้ 2009 หรือ 2010 ก็ได้แต่จะต้องลงเป็นแบบ 32 บิตนะครับเท่านั้นนะครับเพราะตัว Boxset เขา develop มาให้ใช้กับเครื่องคอมที่เป็นแบบให้ใช้กับ MATLAB ที่เป็น 32 บิตคอมจะเป็น64 บิตก็ได้ไม่เป็นไรนะครับทีนี้นะครับเราก็กดนะครับเมื่อเราโยกไปที่โปรแกรมแล้วนะครับเราก็กดปุ่ม Reset นะมันจะมีปุ่ม RST นะครับแล้วกดแล้วปล่อยนะครับมันจะได้ยินเสียงที่คอมพิวเตอร์ดังได้ยินเสียงแล้วนะครับหรือถ้าเครื่องคอมไทยไม่มีลำโพงก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ลองพิมพ์คอมมานด์ลองดูซิว่ามันเจอหรือเปล่านะครับเราก็ไปที่ MATLAB นะครับ MATLAB command นะครับลองพิมพ์คำว่า request แล้วก็ product info แล้วก็วงเล็บเปิดแล้วก็ USB แล้วก็ name นะครับ request product info นะครับแล้วก็วงเล็บนะครับแล้วก็กด enter ดูนะครับดูว่ามันมีresponse ตอบกลับอะไรมาบ้างนะครับถ้ามันติดต่อได้ปกติมันก็จะตอบมาว่าเป็น Silverlight อย่างนี้นะครับถ้าครั้งแรกไม่ขึ้นลอง enter อีกทีหนึ่งนะครับมันจะตอบออกมาว่าเป็น Silverlight นะครับเพราะว่าตอนนี้เราใช้ Silverlight อยู่ถ้าใครใช้บอร์ดสีแดงที่เป็นบอร์ด Silver Standard ก็ตอบออกมาว่า Silver Standard อันนี้ก็แสดงว่าตอนนี้ตัว MATLAB นี่มันมองเห็นตัวบอร์ดแล้วนะครับ